วัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำแกงเขียวหวานนะครับนี่ตามมานะครับก็จะมีเครื่องปรุงโดยหลักๆครับก็จะมีแกงเขียวหวานไก่ก็จะมีไก่มีตีนไก่ด้วยอันนี้ตีนไก่ผมต้มไว้แล้วนี่เป็นอย่างนี้นะครับสำคัญพระเอกของมันคือกะทิเราไปซื้อแล้วให้เขาคั้นมาให้เลยนะครับมีหัวกับหางกะทิมะเขือใบโหระพาแล้วก็พริกแกงเขียวหวานนะครับนี้ซื้อมาจากร้านที่ตลาดครับเริ่มต้นเราก็เอาหม้อปึ๊บตั้งไฟแล้วเราก็ใส่หัวกะทินะครับปึ๊บใส่หัวกะทิลงไปแต่ว่าเหลือไว้นิดนึงผมจะเหลือไว้นิดนึงแล้วก็ระหว่างนั้นตั้งใจนิดนึงนะครับก็ค่อยๆคนกะทิไปเรื่อยๆนะครับคนไปเรื่อยๆจนกว่ากะทิมันจะเริ่มสุกนะครับแล้วก็เริ่มแตกมันเราถึงจะใส่ไอ้นี่ลงไปนะครับอะไรวะพริกแกงก็ลืมตลอดเลยเราก็คนเรื่อยๆนะครับจะได้เริ่มยินเราจะเริ่มยินได้ยินเสียงได้ยินไหมครับว่ากะทิมันเริ่มร้อนนี่ถ่ายให้ดูในหม้อหน่อยมันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ว่าแสดงว่ากะทิเราเริ่มที่จะร้อนแล้วนะครับแล้วก็ค่อยๆเบาไฟนิดนึงพอกะทิเราเริ่มที่จะแตกมาแล้วนะครับเราก็ใส่พริกแกงนะครับใส่มากใส่น้อยขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลครับนี้ผมทำเยอะผมก็ใส่หมดเลยครับจากที่เราใส่พริกแกงแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็เบาแก๊สนิดนึงครับแล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียวไม่นานนะครับประมาณ2 นาทีแล้วก็คนครับนี่ครับคนไปเรื่อยๆแล้วเรามาดูที่หม้อครับจากสีขาวมันจะกลายเป็นแบบนี้ครับสีมันก็จะเริ่มเข้มขึ้นนะครับแล้วก็หลีไฟแล้วเราค่อยเติมหางกะทิลงไปแล้วเราค่อยๆเติมครับไม่ใช่เติมคนเดียวหมดนะครับค่อยๆเติมครับแล้วก็ดูว่าพริกแกงมันอย่าให้พริกแกงไหม้นะครับระวังเรื่องไฟด้วยสำคัญมากถ้าเกิดพริกแกงไหม้แล้วมันจะทำให้แกงเรามีกลิ่นไหม้แล้วมันจะไม่อร่อยนะครับแล้วก็ค่อยๆเติมลงไปนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าสูตรคนอื่นเขาทำกันยังไงครับแต่ผมทำอย่างนี้มาตลอดเลยโอเคเดี๋ยวเติมกะทิเสร็จแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราพบกันนะครับ